เชื่อว่าหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าสถานีอวกาศของโลกที่พุ่งทะยานสู่ห้วงอวกาศสำเร็จเป็นครั้งแรกไม่ได้มาจากนาซาแต่มันคือสถานีอวกาศของรัสเซียและนับเป็นสถานีวิจัยถาวรระยะยาวแห่งแรกในอวกาศของมนุษยชาติที่สามารถท่องไปอยู่นอกจักรวาลได้เป็นเวลานานถึง15 ปีวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสถานีอวกาศมีหรือที่คนไทยคุ้นหูกันว่าสถานีอวกาศเมียสถานีอวกาศเมียเป็นโครงการอวกาศด้านวิทยาศาสตร์ของรัสเซียถือเป็นรุ่นที่ 3 นับจากโครงการ Soyuz Station เมื่อปี 1970 เป็นโครงการความร่วมมือด้านอวกาศระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาที่มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นที่ศึกษาการใช้ชีวิตในห้วงอวกาศและใช้ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ผสมกันไปทั้งทางกิจการทหารและพลเรือนโดยสหรัฐอเมริกาจะได้รับการเรียนรู้จากประสบการณ์ของรัสเซียการใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศเป็นเวลานานๆและเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างชาติทั้งสองตลอดจนหน่วยงานด้านอวกาศของทั้งสองประเทศคือองค์การนาซากับองค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซียหรือ Roscosmos โดยโครงการนี้ช่วยฟื้นฟูพื้นฐานโครงการความร่วมมือทางอวกาศในอนาคตอีกด้วยมีเป็นภาษารัสเซียหมายถึงสันติภาพหรือโลกมีส่วนประกอบหลัก7โมดูลส่วนวิธีการนำขึ้นสู่อวกาศนั้นจะถูกปล่อยโมดูลแต่ละชิ้นส่วนขึ้นไปในเวลาที่แตกต่างกันโดยโมดูลชิ้นแรกถูกส่งออกไปเมื่อวันที่19 กุมภาพันธ์ ปี 1986หลังจากนั้นรัสเซียจะทยอยส่งชิ้นส่วนอื่นๆตามไปจนครบสมบูรณ์แบบในปี 1996 นั่นทำให้สถานีอวกาศมีหรือเมียโคจรเหนือโลกประมาณ248 ถึง 261 กิโลเมตรด้วยความเร็ว 28,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ16 รอบต่อ1วันแต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่เป็นมือใหม่เมียยังคงมีจุดบกพร่องหลายจุดจนทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันกับสถานีอวกาศแห่งนี้อยู่บ่อยครั้งแต่ก็ยังมีการซ่อมแซมปรับปรุงดูแลทำให้เมียยังสามารถใช้งานอยู่ในห้วงอวกาศได้สถานีอวกาศเมียถือว่าเป็นสถานีอวกาศที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดของรัสเซียและนับเป็นสถานีวิจัยถาวรระยะยาวแห่งแรกในอวกาศของมนุษยชาติที่มีนักบินอวกาศจากหลายชาติได้ใช้งานสถานีอวกาศแห่งนี้ผ่านการร่วมมือระหว่างประเทศสถานีอวกาศเมียถูกจัดอันดับให้เป็นสถานีอวกาศที่ทำการวิจัยนอกโลกที่ใช้งานมาอย่างยาวนานและชาวโลกได้ใช้ประโยชน์จากสถานีอวกาศแห่งนี้หลายๆด้านไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศรัสเซียแต่อีกหลายประเทศได้ใช้ประโยชน์จากมันด้วยเช่นกันกระทั่งปี 1999 ทางการรัสเซียประกาศจะทำลายสถานีอวกาศเมียทิ้งโดยให้เหตุผลว่าแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงสถานีไม่ไหวอีกทั้งต้นร่วมโครงการสถานีอวกาศนานาชาติทำให้ขาดเงินทุนในการปรับปรุงอีกทั้งอายุของสถานีอวกาศเมียอยู่มานานมากจึงทำให้เกิดความทรุดโทรมและเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบนสถานีอวกาศในปี 1997 ติดต่อกันจนสร้างความเสียหายอย่างหนักจนในที่สุดวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2000 รัฐบาลรัสเซียได้แจ้งต่อสหประชาชาติว่าจะบังคับให้สถานีอวกาศเมียตกลงมาสู่พื้นโลกซึ่งเป็นขั้นตอนตามกฎหมายว่าด้วยอันตรายจากห้วงอวกาศหลังจากนั้นก็มีกำหนดให้วันที่ 27 และ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2001 เป็นวันปฏิบัติการซึ่งต่อมาก็มีการเลื่อนกำหนดการออกมาหลายต่อหลายครั้งขณะที่สถานีอวกาศเมียกำลังลดระดับต่ำลงเรื่อยๆเนื่องจากแรงเสียดทานของชั้นบรรยากาศโดยเมื่อวันที่ 12 มีนาคมหลังจากที่สถานีหมุนคว้างอย่างช้าๆเนื่องจากระบบไจโรสโคปที่ใช้ในการปรับการวางตัวของสถานีหยุดการทำงานเมื่อต้นปี 2001 คอมพิวเตอร์หลักบนสถานีเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งโดยคำสั่งจากภาคพื้นดินหลังจากที่หยุดการทำงานมานานเพื่อรักษาพลังงานไฟฟ้าโดยการเปิดสวิตช์คอมพิวเตอร์ครั้งนี้เพื่อใช้ในการปรับการวางตัวของสถานีก่อนที่จะมีการจุดจรวดโดยยานโปรเกรสที่เชื่อมต่ออยู่ซึ่งเป็นขั้นตอนในการนำสถานีตกลงสู่โลกกระทั่งวันที่ 19 มีนาคม ปี 2001 รัสเซียแถลงการว่าในวันศุกร์ที่ 23 มีนาคม ปี 2001 จะเป็นวันสุดท้ายที่สถานีอวกาศเมียจะอยู่ในอวกาศหลังจากที่เลื่อนประกาศก่อนหน้านี้ออกไป1 วันเนื่องจากวงโคจรของสถานีลดระดับลงช้าลงกว่าที่คาดการไว้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้เส้นทางของเมียจะผ่านน่านฟ้าญี่ปุ่นด้วยซึ่งขณะที่เมียผ่านประเทศญี่ปุ่นนั้นจะอยู่เหนือพื้นดินประมาณ200 กิโลเมตรและในที่สุดซากของสถานีอวกาศเมียก็จมลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ในวันที่ 24 มีนาคมโดยถือเป็นการสิ้นสุดภารกิจอย่างสมบูรณ์